ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ของวงการบันเทิงญี่ปุ่นส่งท้ายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ยังคงแรงต่อเนื่องมาสู่ต้นปีใหม่นี้เมื่อหนึ่งในเสาหลักของวงการบันเทิงพิธีกรที่ได้รับการยกย่องในความสามารถสูงที่สุดของญี่ปุ่นคนหนึ่งแถมยังมีรายได้มหาศาลจนติดอันดับคนในวงการบันเทิงที่ร่ำรวยด้วยนะครับเราเห็นหน้าเขามาอย่างยาวนานตั้งแต่จำความได้แต่ทว่าณตอนนี้รายการของเขาทั้งหมดนั้นถูกยกเลิกถูกเลื่อนหรือว่าตัดเขาออกจากรายการไปเพราะว่าเรื่องอื้อฉาวที่เขาเคยทำเอาไว้นะครับแม้เจ้าตัวจะบอกว่าเขาได้จ่ายเงินชดเชยไปหมดแล้วจึงควรที่จะกลับมาทำงานได้ตามปกติก็ตามนี่คือเรื่องราวอันน่าปวดหัวของนากาอิ มาซาฮิโร่นะครับอดีตเสาหลักของวง SMAP ที่วันนี้ยังคงไม่รู้ว่าอนาคตของเขานั้นจะเป็นเช่นไรกับคดีหญิงสาว90 ล้านเยนที่สะเทือนวงการบันเทิงญี่ปุ่นสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะสำหรับคลิปนี้บอกตรงๆว่าไม่อยากทำเลยนะแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นดราม่าใหญ่ที่สะเทือนวงการบันเทิงญี่ปุ่นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็น่าจะสะท้อนอะไรหลายอย่างในสังคมญี่ปุ่นตอนนี้ก็เลยจะขอหยิบมาเล่าก็แล้วกันนะถ้าแฟนคลับของเขาหรือว่าของค่ายนี้ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าไม่พอใจอะไรตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็สามารถทักท้วงพูดคุยกันได้ด้วยเหตุผลเพราะว่าเรื่องที่จะเล่าเนี่ยก็เป็นการสรุปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับข่าวเรื่องนี้ก็คือเรื่องราวของนากาอิ มาซาฮิโร่หรือว่าที่บ้านเราหลายคนเรียกกันติดปากว่านาไก่นะครับเด็กรุ่นหลังเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าเขาในฐานะของพิธีกรมากกว่านักร้องนะเพราะว่าเขาถือเป็นหนึ่งในพิธีกรที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในวงการบันเทิงจากความสามารถในการดำเนินรายการของเขาซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาถนัดมากที่สุดนะตอนนี้แต่ว่าสำหรับคนรุ่นก่อนเนี่ยอาจจะคุ้นภาพของเขาในฐานะของสมาชิกคนสำคัญของวงที่เหมือนเป็นหัวหน้าวงแบบไกลๆของวงไอดอลแห่งชาติอย่าง SMAP นั่นเองครับมาหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้เก่งทั้งด้านการร้องหรือว่าการเต้นสักเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นคนที่วงขาดไม่ได้นะครับก็บอกตามตรงเลยว่า SMAP เนี่ยคือวงที่ผมจะเรียกว่าอะไรดีทั้งรักทั้งชังเลยเพราะว่าก็คืออาจจะไม่ได้ชอบเสียงของเขามากนักแต่ว่าเพลงของวงเนี้ยคือตำนานหลายๆเพลงเลยนะครับเปิดขึ้นมาก็ร้องได้แทบทั้งหมดก็คิดมาตลอดว่าถ้ามีโอกาสหรือว่ามีคนอยากฟังก็อยากจะทำเรื่องราวประวัติของวงนี้ในฟิลที่แบบสบายๆกันบ้างจริงๆที่ผ่านมาก็เคยทำประวัติของทาคุยะคิมุระไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนากาอิแต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่คลิปประวัติของนากาอินะไม่อยากจะให้ทุกคนนั้นจดจำเขาในแง่มุมนี้ไปตลอดนะครับแต่ก็ต้องขอเกริ่นนำถึงประวัติของนาไก่แบบคร่าวๆก่อนก็แล้วกันครับนากาอิ มาซาฮิโร่เกิดเมื่อวันที่18 สิงหาคมปี 1972ครับปัจจุบันก็อายุ52 ปีเป็นลูกชายคนเล็กของบ้านนะครับเขาเป็นสมาชิกของวง SMAP ครับวงในตำนานซึ่งเพิ่งปิดตำนานไปเมื่อปี 2016 ซึ่งขณะที่เขาอยู่ในวง SMAP เนี่ยนาไก่ก็รับงานเป็นพิธีกรในหลากหลายรายการควบคู่กันไปด้วยครับไม่ว่าจะเป็นวาไรตี้ทอล์กโชว์รายการข่าวหรือแม้แต่เป็นผู้บรรยายกีฬาโอลิมปิกก็เคยมาแล้วนะครับแถมยังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของกีฬาเบสบอลหรือว่าบรรยายกีฬาก็ได้อีกด้วยจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในพิธีกรของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของวงการเนี่ยก็คงจะไม่ได้เป็นการกล่าวเกินไปนะครับด้วยงานมากมายแถมยังอยู่ในวงระดับต้นของประเทศอย่าง SMAP เนี่ยก็ทำให้นากาอิเนี่ยถูกจัดอันดับให้เป็นคนดังที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งของญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับแถมยังเป็นผู้ที่เสียภาษีสูงที่สุดในอุตสาหกรรมบันเทิงของญี่ปุ่นเมื่อปี 2003 อีกด้วยเรียกว่าหาเงินได้มากก็เสียภาษีมากอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับตอนนี้เขาอยู่ในวง SMAP นากาอิถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงจึงเหมือนเป็นลีดเดอร์ของวงไปไกลๆครับแต่ก็มีประเด็นที่ถูกตั้งข้อสงสัยมาตลอดในเรื่องของความสามารถในการเต้นรวมถึงเสียงร้องที่อาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนสักเท่าไหร่นะครับและด้วยความที่ SMAP เนี่ยเป็นวงที่มีเสาหลัก2 คนของวงอย่างนากาอิแล้วก็ทาคุยะคิมุระเนี่ยก็เลยทำให้2 คนเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาเปรียบเทียบกันตลอดเวลาครับแล้วก็มีข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นเกาเหลากันมาแต่ไหนแต่ไรซึ่งทั้งคู่เหมือนกับเป็นขั้วที่ตรงข้ามกันครับทาคุยะคือคนที่แบบ born to be artist born to be star ครับทำอะไรก็ดีทำอะไรก็เท่แต่กับนากาอิเนี่ยคือไม่ได้เป็นคนที่มีความเป็นสตาร์มันตั้งแต่ต้นนะค่อนข้างเป็นคนที่ใช้ความพยายามในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเขานั้นไม่ใช่คนที่เก่งในด้านการเป็นพิธีกรมาตั้งแต่แรกเมื่อก่อนเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่เกลียดกลัวการเป็นพิธีกรคือเคยเครียดจนสั่นอาเจียนหลังเวทีมาแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ย่อท้อครับไปฝึกฝนตัวเองอย่างหนักจนกลายเป็นพิธีกรแนวหน้าได้ซึ่งพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เขาเจอเรื่องอะไรเข้าไปถึงได้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการบันเทิงญี่ปุ่นและรายการต่างๆที่มีเขาอยู่ในตอนนี้ก็คือถูกระงับเอาไว้แทบทั้งหมดนะครับก็ต้องย้อนความไปก่อนว่านากาอิเนี่ยแม้จะอายุถึง52แล้วแต่ก็ยังถือว่าเป็นโสดนะที่ผ่านมาก็เคยมีข่าวออกเดทกับคนนู้นคนนี้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้แต่งงานมีครอบครัวแต่อย่าง
ใดนะครับและดราม่าคราวนี้นั้นก็เป็นเรื่องระหว่างเขากับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งในหน้าหนังสือพิมพ์นั้นเรียกชื่อผู้หญิงคนนี้ว่าผู้หญิง90 ล้านเยนนะครับซึ่งตัวตนของเธอนั้นเอาจริงก็ถูกขุดออกมาหมดแล้วแหละว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะไม่ขอพูดหรือว่าลงรูปของเธอก็แล้วกันเพราะว่าตามหลักแล้วเธอก็เป็นเหยื่อนะครับเอาเป็นว่าเธอนั้นคืออดีตผู้ประกาศข่าวสาวสวยของช่องฟูจิเทเลบิวัย27นะครับเรื่องราวนี้เริ่มถูกแฉโดย New Post 7ครับแล้วก็ถูกรับลูกต่อรับไม้ต่อโดยหนังสือพิมพ์คู่รักคู่แค้นกับวงการบันเทิงญี่ปุ่นโดยเฉพาะอดีตค่ายจอนนี่เนี่ยเขามีความหลังฝังใจกันมานานนะครับบุญชุนเจ้าเก่านั่นเองครับซึ่งเรื่องของบุญชุนเนี่ยอาจจะต้องฟังหูไว้หูนะแต่บุญชุนเขาเล่าว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นในปี 2023 นี่เองครับโดยมีเจ้าหน้าที่ของทางฟูจิเทเลบิเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในการจัดหาพนักงานสาวสวยนะครับส่งให้กับดาราแล้วก็คนใหญ่คนโตเหมือนกับเป็นเครื่องบรรณาการอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในเรื่องราวเหล่านี้ฟูจิเทเลบิก็ออกมาปฏิเสธแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งบุญชุนเขาเล่าว่าหน้าที่ของฟูจิเทเลบินะก็คือการหลอกนักข่าวสาวที่เป็นเหยื่อคนนี้นะครับให้มางานกินเลี้ยงแต่จริงๆแล้วจุดมุ่งหมายก็คือการส่งมอบนักข่าวสาวคนนี้ให้กับนากาอินั่นเองซึ่งบ้างก็ว่ามีการใช้ยาบ้างก็ว่ามีการทำร้ายร่างกายอะไรต่างๆความจริงยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับแต่ว่าสรุปก็คือในวันนั้นนากาอิได้ล่วงละเมิดนักข่าวคนนี้จริงๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาได้ออกมายอมรับนะครับซึ่งฟังมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่าอ้าวก็โดนล่วงละเมิดไปตั้งแต่ปี 2023 ทำไมมันถึงเพิ่งมาเป็นข่าวตอนนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนนั้นคุณผู้ประกาศคนนี้ก็พยายามต่อสู้ทางกฎหมายนะครับพยายามดำเนินคดีทางกฎหมายกับทั้งนากาอิแล้วก็ฟูจิเทเลบิแต่มันเหมือนกับเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงครับคุณเป็นแค่นักข่าวตัวเล็กๆจะมีอิทธิพลขนาดไปฟ้องบริษัทใหญ่กับดาราผู้มีอิทธิพลในวงการมันก็แทบเป็นไปไม่ได้นะครับแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเธอนั้นต้องพักงานแล้วก็เข้าโรงพยาบาลหลังจากนั้นเธอก็พยายามที่จะหาทางออกในเรื่องนี้ในเมื่อฟ้องในที่แจ้งไม่ได้ด้วยอิทธิพลที่ด้อยกว่าทนายของเธอนั้นจึงแนะนำให้เธอลองจัดการในเบื้องหลังดูนะครับซึ่งในเบื้องหลังที่ว่าก็คือทางฝั่งของนากาอิครับหลายๆคนอาจจะเรียกว่าเป็นการขู่แบล็กเมย์ได้ไหมแล้วแต่จะคิดนะครับแต่ว่าถ้าจะเรียกให้ถูกต้องมันก็คงเป็นการเหมือนกับการตกลงกันเบื้องหลังโดยที่ไม่ต้องให้ไปถึงศาลอะไรประมาณนั้นซึ่งบทสรุปจากการไปตกลงกันในครั้งนั้นของเธอกับนากาอิแล้วก็ทนายนะครับนากาอินั้นตกลงจ่ายเงินชดเชยให้กับเธอมูลค่าถึง90 ล้านเยนนะครับตีเป็นเงินบาทด้วยค่าเงินเยนที่อ่อนด้อยแบบในปัจจุบันก็ตกราวๆ19 ล้านกว่าๆเกือบจะ20 ล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินที่สูงนะแต่อย่างที่ผมพูดไปแล้วครับว่านากาอิก็คือคนรวยเป็นคนดังที่มีฐานะดีมากนะครับดังนั้น20 ล้านก็อาจจะไม่ได้สะเทือนต่อนากาอิสักเท่าไหร่ซึ่งตัวเงินนี้ถ้าพูดตามหลักการมันก็คือค่าเงินชดเชยที่ตกลงกันแต่ว่าถ้าจะมองในอีกมุมนึงมันก็อาจจะเรียกว่าเป็นเงินค่าปิดปากได้ไหมก็อาจจะประมาณนั้นนะซึ่งหลังจากนั้นพอเขาตกลงชดเชยอะไรกันไปแล้วอดีตผู้ประกาศคนนี้ก็เราจะฟูจิเทเลบิไปแล้วก็รับงานอิสระนะครับซึ่งหลังจากจ่ายเงิน90 ล้านไปแล้วเนี่ยถามว่าเรื่องมันจบไหมแน่นอนว่าไม่จบนะครับไม่งั้นจะเป็นข่าวในตอนนี้ได้ไงจริงไหมครับเอาจริงๆคุณอดีตผู้ประกาศคนนี้ก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรตรงๆนะแต่เธอก็โพสต์เรื่องราวของความหวาดกลัวของเธอหรือว่าอาการทางจิตอะไรของเธอเนี่ยใน IG ส่วนตัวนะครับซึ่งก็ไม่ได้อ้างอิงถึงคุณนากาอิออกแนวเล่าเหตุการณ์ชีวิตตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันไปถึงหูสื่อได้ยังไงนะครับแต่ว่า New Post 7ก็เป็นตัวเริ่มแฉเรื่องทั้งหมดนี้รวมถึงเรื่องเงินชดเชย90 ล้านเยนนี้ด้วยซึ่งในตอนนั้นทางฝั่งนากาอิก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้โดยไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่บอกว่าการเจรจานั้นมันได้ยุติลงไปแล้วซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวออกมา2 กระแสเลยว่าพูดแบบนี้นั้นหมายถึงยังไงหมายถึงยอมรับไกลๆใช่ไหมนะครับแต่ว่าข่าวก็ถูกโหมกระพือขึ้นแรงยิ่งขึ้นครับโดยฝีมือของบุญชุนเจ้าเก่านั่นเองซึ่งนอกจากจะเล่นงานนากาอิแล้วเขาก็ตั้งใจที่จะเล่นฟูจิเทเลบิด้วยนะครับจนทางฟูจิเทเลบิเนี่ยต้องออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้จัดฉากวางยาส่งสาวมาสังเวยอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าบุญชุนเนี่ยก็ยังไม่จบนะครับยังคงเดินหน้าแฉต่อไปว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งหลังจากวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยทางฟูจิเทเลบิก็น่าจะออกมาทำการแถลงข่าวซึ่งพอเรื่องราวมันแรงข้ามปีมาจนถึงปีใหม่ขนาดนี้รายการต่างๆที่มีนากาอิอยู่ในรายการแล้วก็ต้องเจอกับข่าวเช้าแบบเนี้ยเขาก็เริ่มเหยียบเบรกแล้วครับเลื่อนฉายบ้างตัดฉากบ้างเบอร์หน้านากาอิบ้างอะไรเงี้ยนากาอิก็เลยต้องออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้โดยใจความหลักก็คือยอมรับว่าเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆนั้นเขาบอกว่าบางส่วนมันไม่ตรงกับความจริงเขาไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ใช้ยาซึ่งปัญหาทั้งหมดนั้นเขาก็ได้ตกลงกับผู้เสียหายแล้วก็คือเงิน90 ล้านเยนนั่นแหละดังนั้นเท่ากับว่าปัญหาทั้งหมดมันได้รับการแก้ไขแล้วไม่ใช่เหรอเขาจึงน่าจะสามารถทำงานในวงการบันเทิงต่อไปได้อย่างปกติแล้วก็ไม่มีปัญหาในอนาคตต่อไป
นี่คือสิ่งที่นากาอิออกมาพูดนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นการอยากจะส่งสัญญาณไปถึงรายการต่างๆที่ตัดเขาออกไปแล้วแหละว่าปัญหามันจบลงแล้วก็ต้องเอาเขาออกอากาศได้เหมือนเดิมสิก็น่าจะเดากันได้ใช่ไหมครับว่ามันยิ่งเหมือนโหมไฟให้หนักขึ้นครับเพราะว่าหลายคนก็มองว่าไอ้เรื่องที่จะไปทำงานต่ออย่างไม่มีปัญหาเนี่ยตัวแกมีสิทธิ์ตัดสินใจเองเหรอมันก็ต้องเป็นสถานีโทรทัศน์แล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆหรือเปล่าที่เขาเป็นฝ่ายตัดสินใจแล้วก็ทั้งสถานีโทรทัศน์แล้วก็สปอนเซอร์เนี่ยสุดท้ายก็ต้องฟังเสียงจากคนดูเป็นหลักนะครับดังนั้นเรื่องนี้คือเรื่องที่สังคมจะตัดสินไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถกล้าพูดออกมาได้อย่างหน้าตาเฉยแบบนี้แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็แตกเป็น2ฝ่ายครับฝ่ายที่มองว่าเฮ้ยนากาอิก็แค่ยัดเงินแล้วอยู่ดีจะกลับมาลอยหน้าลอยตาเฉยๆในวงการเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรหรือเปล่าเขาก็สมควรที่จะถูกแบนแล้วแต่ก็มีฝั่งที่เห็นใจนากาอิอยู่เหมือนกันโดยมองว่านากาอินั้นเขาก็รับผิดชอบแล้วไงรับผิดชอบด้วยการพูดคุยตกลงกับผู้เสียหายไปแล้วเงิน90 ล้านเยนที่จ่ายไปมันก็ไม่ใช่น้อยๆเลยในเมื่อตกลงกันได้แล้วเรื่องนี้มันก็ควรจะจบไปแล้วไม่ใช่เหรอถ้าเกิดเรื่องมันกลับมาแบบนี้ต้องคืนเงิน90 ล้านเยนไหมแล้วแน่นอนว่าบางคนเขาก็มองกันว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันจะไปถึงหูนักข่าวได้ยังไงถ้าคนที่รับเงินได้เงินไปแล้วน่ะมันไม่เอาไปแฉต่ออดีตผู้ประกาศเนี่ยเขาอาจจะอยากแค่โปรโมตตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็กำลังจะอยากขายหนังสือภาพของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยจุดประเด็นขึ้นมาอะไรต่างๆนะครับซึ่งเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับแล้วก็ยังคงมีข่าวออกมาอยู่เรื่อยๆคนในวงการบันเทิงญี่ปุ่นหลายคนก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แน่นอนว่าข่าวต่างๆในเชิงลบของนากาอิก็ถูกขุดออกมาเพียบครับผสมโรงไปด้วยแล้วก็แน่นอนว่าเพื่อนๆอดีตวงสแมปนั้นก็ถูกนักข่าวบุกไปถามเรื่องนี้กันทั่วหน้านะครับโดยคุณซึโยชิคุซานางินั้นก็ถูกนักข่าวบุกไปถามที่สถานีชินคังเซ็นนะครับแต่ว่าเขาก็ตอบเลี่ยงๆว่าผมขอโทษอะไรเงี้ยจนนักข่าวเขาก็ถามว่าคุณลำบากใจใช่ไหมที่จะพูดเขาก็ตอบกลับมาแค่ว่าครับส่วนอีกหนึ่งเสาหลักของวงสแมปครับคุณทาคุยะคิมุระก็ไม่รอดครับถูกนักข่าวบุกไปถามตอนกำลังจูงหมาเดินเล่นพร้อมกับภรรยาคุณคุโดะชิซุกะแล้วก็ลูกสาวโคคินะครับทาคุยะก็ไม่พูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียวนะครับนักข่าวก็ไม่ยอมแพ้ครับยิงคำถามต่อเนื่องว่าแบบนี้สแมปจะสามารถกลับมารวมกันได้อีกไหมทาคุยะก็เลยตอบนักข่าวด้วยคำว่าจิปากครับแล้วก็เดินจากไปเลยนะครับอันนี้ผมว่าเขาน่าจะรำคาญนักข่าวมากกว่านะในฐานะของเขาพูดอะไรไปก็คงไม่ดีทั้งนั้นนะครับบทสรุปของเรื่องราวนี้ตอนนี้นะก็คือยังไม่มีบทสรุปนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปหนึ่งในพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการบันเทิงญี่ปุ่นนั้นจะต้องยุติบทบาทลงเพราะเรื่องนี้งั้นเหรอเรื่องนี้ก็คงต้องดูกันต่อไปนะครับซึ่งเหตุการณ์อัปเดตล่าสุดณขนาดนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นี้ก็คือมีการออกมาแฉซ้ำของผู้ประกาศสาวคนอื่นๆว่าเคยตกเป็นเหยื่อของฟูจิเทเลบิที่ส่งเธอไปเป็นเครื่องสังเวยอะไรแบบนี้เหมือนกันดูเหมือนว่าบุญชุนนั้นจะเล่นงานฟูจิเทเลบิอย่างหนักซึ่งถ้าเรื่องนี้ถูกพิสูจน์ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับโอ้โหน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ของวงการบันเทิงญี่ปุ่นเรื่องนี้ผมว่าสุดท้ายแล้วการที่เราทำความผิดอะไรสักอย่างเนี่ยเราคงไม่สามารถจะคาดหวังได้ว่าการจ่ายเงินไปแล้วมันจะทำให้เรื่องนั้นมันจบเหมือนกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นได้จริงไหมครับเรื่องนี้ที่ผมผิดหวังที่สุดในตัวนากาอิก็คงเป็นเรื่องที่เขาตัดสินใจทำแบบนั้นลงไปในตอนนั้นน่ะความที่เขายังโสดนะมีชื่อเสียงมีเงินทองขนาดนี้ถ้าพูดกันตามตรงว่าต่อให้เขาแบบไม่ได้อยากมีครอบครัวไม่อยากแต่งงานอยากจะสนุกไปเรื่อยๆอยากจะหาผู้หญิงสวยๆสักคนที่เขาเต็มใจจะมายังไงล่ะวันไนท์สแตนกับเขาอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากเลยนะครับถ้ามันเป็นความยินยอมของทั้งสองฝั่งมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสุดท้ายมันก็คงจะไม่กลายเป็นเรื่องราวแบบนี้การที่คุณไปขืนใจหรือว่าไปบังคับใจใครนั้นสุดท้ายมันไม่สามารถจบลงได้ด้วยดีทั้งนั้นครับผมว่าไม่ว่าเราจะมีชื่อเสียงหรือไม่แต่ว่าอย่าทำอะไรที่มันจะต้องย้อนกลับมาทำร้ายเราเองในอนาคตดีกว่านะครับคิดให้ดีครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วความลับนั้นก็ไม่มีในโลกเงินที่จ่ายไปมันไม่สามารถลบอดีตของเราได้นะครับโดยส่วนตัวก็อาจจะรู้สึกเสียดายแหละถ้าเขาจะต้องยุติบทบาทไปทั้งแบบนี้เพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือหนึ่งในพิธีกรที่สร้างสีสันให้กับวงการบันเทิงมากที่สุดแต่อีกด้านนึงถ้าเราจะเห็นเขากลับมาทำงานแบบไร้ปัญหาในอนาคตอย่างที่เขาบอกมันก็รู้สึกเราก็มองหน้าเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องยากต่อทุกฝ่ายจริงๆนะครับเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเจ็บปวดกันทุกฝั่งนะทั้งคู่กรณีผู้ที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่แฟนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดเรื่องอะไรอยากพาไปไหนทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆก็สมาชิกกดแจ้งเตือนตรึดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี่เพลง Lion Heart ของ SMAP นั้นได้กล่าวเอาไว้ว่าที่เธอต้องสูญเสียไปฉันนั้นจะทดแทนทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอเพื่อตอบแทนความรักอันแสนอบอุ่นที่ฉันได้รับมาจากเธอแค่เพื่อที่จะปกป้องเธอแค่เพียงเท่านั้นแหละ
ที่ทำให้ฉันยังคงมีชีวิตอยู่สำหรับวันนี้บายบาย ชีวิตของเราพอใจแล้ว